สวัสดีครับใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้นะมีเมนูเป็นเมนูที่รักสุขภาพนะครับนั่นก็คือเมนูเมี่ยงนะครับแต่วันนี้นะจะทำเป็นเมนูเมี่ยงหอยแครงและน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มเมี่ยงนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูส่วนผสมกันเลยครับส่วนผสมของเมนูเมี่ยงหอยแครงนะครับก็จะมีหอยแครงนะครับอันนี้นะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นหอยไซส์กลางๆออกใหญ่นิดนึงอันนี้เป็นส่วนผสมของน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับก็จะมีพริกขี้หนูครับกระเทียมครับน้ำมะนาวน้ำปลาน้ำตาลปี๊บผักชีครับอันนี้เป็นส่วนผสมของน้ำจิ้มเมี่ยงนะครับก็จะมีน้ำมะขามเปียกครับน้ำเปล่าถั่วลิสงนะครับน้ำตำไม่ละเอียดมากนะครับจะมีน้ำตาลปี๊บครับแล้วก็น้ำปลาครับจะมีใบชะพลูครับผักสลัดผักชีสะระแหน่ผักชีใบเลื่อยครับแตงกวาเส้นหมี่ลวกแล้วนะครับหอมแดงหั่นเต๋านะครับมะนาวหั่นเต๋าขิงหั่นเต๋าพริกขี้หนูหั่นครับส่วนผสมก็ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเมี่ยงหอยแครงกันเลยนะครับเราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันก่อนนะครับนี่นะครับนางก็ใช้เครื่องปั่นนะครับก็ใส่กระเทียมลงไปเลยครับพริกครับอันนี้ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนะครับก็น้ำตาลนะครับน้ำตาลปี๊บครับน้ำมะนาวครับแล้วก็น้ำปลาครับสุดท้ายนะครับเป็นผักชีครับผักชีนี้จะช่วยให้หอมนะครับก็ปิดฝาแล้วปั่นเลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ละเอียดดีนะครับเดี๋ยวเราไปลวกหอยกันครับเดี๋ยวเรามาลวกหอยแครงกันนะครับเดี๋ยวน้าก็จะลวกเลยนะครับเอาใส่ลงไปเลยน้ำก็จะลวกจนสุกเลยนะครับโดยประมาณก็2นาทีนะครับสำหรับใครที่อยากกินแบบกึ่งสุกกึ่งดิบเนี่ยครับประมาณครึ่งนาทีสำหรับใครที่อยากแบบกินแบบสุกแล้วยังมีน้ำอยู่ข้างในนี่ก็ประมาณ1นาทีนะครับของน้าก็ครบเวลา2นาทีนะครับเดี๋ยวน้าจะตักขึ้นนะครับน้าเตรียมน้ำเปล่าไว้นะครับเพื่อลดอุณหภูมิหอยนะครับมันจะได้ไม่สุกเกินไปนะครับเดี๋ยวหอยจะเหลืออันนิดเดียวเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มเมี่ยงกันเลยครับเรามาเริ่มทำน้ำจิ้มเมี่ยงนะครับมันก็จะทำจากตัวน้ำมะขามเปียกนะครับเดี๋ยวน้ำก็จะใส่ลงไปก่อนครับแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าครับแล้วน้ำก็จะปรุงรสนะครับด้วยน้ำปลาซอสนี้มันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับมีรสเค็มนิดๆก็จะปรุงรสต่อด้วยน้ำตาลปี๊บครับแล้วเราก็เคี่ยวมันนิดนึงนะครับให้มันงวดกว่านี้นะครับอันนี้ซอสก็เหนียวขึ้นแล้วนะครับน้าก็จะใส่ถั่วนะครับลงไปอันนี้ถั่วน้าก็ตำประมาณไม่ละเอียดมากครับเพราะมันจะได้มีแบบสัมผัสเวลากินแบบกึบนิดนึงเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักให้เย็นแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับเรามาแกะหอยที่เราลวกกันเมื่อกี้กันนะครับ นี่นะครับ
2 นาทีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวนะก็จะเอาออกมาใส่เมี่ยงที่น้าทำเลยนะครับมันก็จะแบ่งเป็นคำๆนะครับเวลากินนี่ก็ใครชอบอะไรก็ใส่อันนั้นนะครับแล้วก็มะนาวครับแล้วก็พริกครับขิงครับเอาสะระแหน่นิดนึงครับแล้วก็ราดน้ำจิ้มตามที่เราชอบเลยนะครับก็มีน้ำจิ้มนี้น้ำจิ้มเมี่ยงนะครับก็จะออกเปรี้ยวหวานนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับก็เสร็จแล้วนะครับเมี่ยงหอยแครงนะครับสำหรับใครที่อยากทำตามนะครับสามารถเข้าไปดูอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้น่าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ